หลังจากที่เราไปเอาอาหารแล้วทีนี้เราจะเอาไปให้เจ้าชะนีที่คอกชะนีเลยนี่ค่ะกำลังหิวเลยของเราจะมี4 เกาะนะครับจะมีของเราไม่มีกรงนะชะนีของเราไม่มีกรงแล้วมันจะเข้ามาหาหนูไหมเนี่ยนั่นไงเราต้องไปดูเพราะว่าแบบตอนเด็กๆจำได้ว่าเคยโดนแบบดึงหัวธรรมชาติมันดึงอยู่แล้วมันใครเข้าไปมันก็ดึงเอาละแต่ของเรามีลูกชะนีนะชะนีแก้มขาวค่ะแก้มขาวรู้สึกว่าจะ5 เดือนแล้วล่ะประมาณ5 เดือนแล้วจะตัวเล็กไหมคะก็ตัวขนาดนี้อ๋อน่ารักสามารถหรือว่ามีลูกน้อยเท่านั้นเองในการจัดหาชนิดนี้ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ตัวดำ2 ตัวที่ตรงนี้อันนี้เป็นเซียมังเขามองหน้าหนูด้วยอ่ะเซียมังเนี่ยของเราจะไม่มีกรงอย่างเงี้ยค่ะเรามีน้ำกั้นน้ำล้อมรอบทำไมใช้น้ำอะคะเพราะว่าเขาว่ายน้ำมาปุ๊บเนี่ยขนเขามันจะนุ่มเหมือนสำลีแล้วมันจะอุ้มน้ำแล้วมันก็จะจมมันก็เลยคือชะนีนี่เป็นแบบข้อเสียเขาคือเขาว่ายน้ำไม่ได้ใช่ว่ายได้แต่หนักมันจะหนักนั่งไงฮะน้องเมฆนั่งเลยพ่อแม่ลูกอ้าวทำไมพ่อแม่ลูกตัวพ่อหรือแม่ตัวดำอะคะถ้าตัวผู้เนี่ยสีดำอ๋อเหรอคะเป็นปกติของชะนีใช่ความเสน่ห์น่ารักของมันคือเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวเมื่อจับคู่แล้วจับคู่ถาวรจะถ้าเกิดตัวผู้ตายเนี่ยตัวเมียก็จะไม่จับคู่อีกเลยแล้วก็อยู่ไปจนตายเลยน่ารักไหมครับถ้าเป็นผมนะอายเมื่อไหร่ผมไปเลยอ้าวตายแล้วอย่างนี้มีหน้าเขาถึงเรียกผู้หญิงว่าชะนีค่ะเพราะว่าผู้หญิงมีความรักด้วยใจเดียววิธีเดินเหมือนว่ายกันเชียงแล้วมาแล้วครับอาหารมาแล้วทางทีมงานอาจจะมีอาหารพิเศษให้เขาคลายร้อนแล้วเราจะให้เขาไงอะคะโยนไปเพราะฉะนั้นเราต้องมีนะครับเจ้าหน้าที่พิเศษของเรานะครับเป็นเจ้าหน้าที่บำรุงสัตว์ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการคลายร้อนเห็นแล้วนี่เห็นแล้วชอบนี่พี่คนนั้นเลยก็ตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วทางสวนสัตว์เนี่ยเรามีวิธีการดูแลสัตว์ยังไงบ้างคะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็คือในส่วนของอาหารก็คือจะเป็นอาหารเสริมในผลไม้แช่แข็งหวานเย็นแบบนี้ใช่ไหมที่เราเตรียมมาใช่ครับแล้วอุณหภูมิขนาดไหนเนี่ยที่แบบว่ารู้สึกว่าร้อนเกินไปสำหรับเขาแล้วร้อนเกินไปอุณหภูมิปกติประมาณ37 องศาครับ30 ถึง 40 องศานี่คือว่าร้อนนะครับสำหรับสัตว์สัตว์ส่วนมากจะเครียดนะครับร้อนมากก็เครียดเหมือนคนมากร้อนมากก็เป็นบ้าได้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้เขาเลยดีกว่าค่ะนี่เป็นผลไม้แช่แข็งนะครับโยนให้ได้ครับเรียกชื่อได้ครับดำมาเร็วเอาแต่เราตกน้ำทำไงหนูโยนแรงๆครับดำแล้วเรียกเป็นหมาไม่สนใจเห็นไหมเนี่ยดำเร็วดำมาดำเร็วทำไมตื่นเต้นหรอนวลมาแล้วเขาทานเป็นเวลาไหมคะในช่วงนี้ก็คือจะให้บ่อยๆครับให้ประมาณ 2-3 ครั้งต่อวันครับนวลมาเร็วมาลูกมานวลมาเร็วแล้วเขาลองเพราะอะไรคะที่แรกนึกว่าเขาหิวอาจจะตื่นเต้นครับเห็นคนเยอะอะไรเงี้ยคนเยอะครับผมหนูนึกว่าเขาจะชินปกติคนน่าจะเยอะจะเยอะเป็นพิเศษหรือเราโวกเวกโวยวายดังกว่าชะนีก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมสวนสัตว์ที่นี่นะคะถึงว่าจะเป็นสวนสัตว์เปิดแบบนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าเราก็ควรคำนึงถึงกฎระเบียบเป็นที่ตั้งไว้นะคะก็อย่างเช่นนี่ค่ะเขาก็เขียนไว้ว่าห้ามให้อาหารแก่สัตว์ในสวนแสดงนี้นะคะก็อย่างเช่นแบบลิงเราก็อย่าโยนอาหารอะไรไปให้เขานะคะเพราะอาหารที่เราให้เขานะคะก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูเฉยๆดีกว่าค่ะชะนี2 ตัวที่เป็นตัวที่ฮอตที่สุดในสวนสัตว์นี้นะคะพี่น้อยค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันคะเราจะไปให้อาหารหมีครับไปดูหมีนี่เราต้องเปลี่ยนจากชะนีเป็นหมีเหรอเนี่ยหัวต้มถูกต้องอันนี้ละมั่งครับตัวเมียทั้งหมดเลยเฮ้ยเขากำลังไปอาบน้ำนอนเล่นเป็นหมาเลยดูดิร้อนไปร้อนอาบน้ำเลย
อากาศร้อนเนี่ย ใช่ครับจนเขาชินหรือว่าไงคะถ้าเกิดร้อนเกินไปเนี่ยเราทางคิปเปอร์เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะทำร่มให้เขาอ๋อก็มีบังร่มใช่แล้วก็มีสปริงเกอร์รอบๆคลายร้อนให้เขาอ๋อค่ะให้ได้แบบว่าโดนน้ำบ้างใช่แล้วถึงเขาจะเป็นสัตว์ในแบบพื้นที่ร้อนแต่ว่าบางทีมันอาจจะร้อนเกินไปมันก็มีหลบร้อนกันบ้างตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หมีแล้วนะคะตัวเบลเลอร์เลยน้องหมีนี่สายพันธุ์อะไรหรอคะอันนี้หมีควายครับหมีควายมีควายนะคะคุณผู้ชม มีแผงคอด้วยค่ะเนี่ยที่หน้าอกของเขาจะเป็นนะฮะเป็นลูกตัววีเหมือนควายอ๋อข้างล่างเป็นสีขาวเป็นตัววีเขาบอกว่าเจอหมีแล้วแกล้งตายสมใจเลยครับจมูกของมันดีแต่ตาไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอวิ่งอย่างเดียวแต่แกล้งตายได้ตายสมใจอ๋อเหรอคะอันนี้เป็นที่ให้อาหารหมีค่ะเราก็ตกหมีครับเขาเรียกว่าตกหมีใช่เลยเราก็เอาอาหารผูกตรงปลายแล้วก็ให้หมีกระโดดควบเดี๋ยวผมให้ลองให้น้ำหวานแล้วก็ลองเอากล้วยไปตบดูได้เอาสูงหน่อยครับเอาขึ้นสูงหน่อยงับเก่งจังเลยครับแล้วก็นี่เป็นขายร้อนของเจ้าหมีเจ้าวันจันทร์นะเป็นวันจันทร์ก็เลยกินสีเหลืองใช่เหรอวันจันทร์สีเหลืองก็วันจันทร์สีอะไรสีเหลืองวันจันทร์สีเหลืองมาอันนี้เป็นผลไม้ค่ะแช่แข็งนี่ฉ่อแล้วครึ่งนึงมีอะไรบ้างแตงโมครับลองชิมดูสับปะรดพี่อย่าเลยมันลงพื้นแล้วเหนียวแล้วโยนเลยดีกว่าครับโอเควันจันทร์ไอตัวนั้นชื่ออะไรมันเดย์กับวันจันทร์ก็วันเดียวกันนะสิอ๋อแฝดดูหันก้นเลยทำไมก้นใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้คือหมีอะไรคะหมีหมาครับตายแล้วเหมือนมีลายกระดูกอยู่ตรงใช่อันนี้จะเป็นตัวยูสีเหลืองตัวนั้นตัววีสีขาวร้อนเหรอลูกน้ำลายฟูมปากเลยเขาบอกว่ามันเห่าเหมือนหมานะตอนนี้เราก็ถึงกรงของเสือนะคะอันนี้เรียกว่าเสืออะไรคะเสือโคร่งไซบีเรียครับอันออกมาแล้วอ๋อนี่ค่ะมองหน้าเราด้วยล่ะดูสิใส่อยากอันนี้ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยน่ารักไหมครับน่ารักมันมองเราน่ากินตัวใหญ่มากครับลักษณะของเขาเนี่ยความยาวเนี่ยยาวตัวเต็มวัยเนี่ยประมาณ4 เมตรได้เลยตอนนี้ประมาณสัก5 ขวบยังไม่เต็มวัยเท่าไหร่อ๋อไม่เต็มวัยเท่าไหร่นี่ยังโตไม่เต็มที่ใช่ครับจะมีพ่อแม่เขาอยู่กรงนู้นแล้วเขาทนอากาศร้อนๆแบบนี้ได้ไหมคะได้ไหมเราก็ต้องมีวิธีการคลายร้อนให้เขาก็คือเล่นน้ำแล้วก็ให้อาหารที่บอกใช่เลือดแช่แข็งตอนนี้ก็เป็นหุบเสือทั้งหมดเลยจะรวมสายพันธุ์เสือทั้งหมดประมาณ17 ชนิดอยู่บริเวณนี้รู้สึกว่าจะใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคาเนย์คือจุดนี้เลยหุบเสือป่าพื้นที่เท่ากับสวนสัตว์ดุสิตเลย100 กว่าไร่แล้วเสือเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยนะคะเขามีอาการยังไงบ้างไหมคะแบบว่าเครียดบ้างไหมคะก็มีบางตัวครับก็อาจจะเกิดการเครียดเราก็ต้องสร้างพฤติกรรมให้เขาครับทำทรีทเมนต์คลายร้อนให้เขาครับยังไงคะเป็นขาหมูแล้วก็แช่ด้วยน้ำแข็งเป็นก้อนใหญ่สี่เหลี่ยมอย่างนี้อันนั้นก็คือแบบช่วยได้ใช่ไหมคะใช่ครับเขาจะคลายความร้อนของเขาครับ enrichment คือการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ของเล่นพวกต้นกล้วยหรือลูกมะพร้าวอะไรแต่เราจะทำให้เขาเล่นนะครับคลายเครียดด้วยครับคลายเครียดเหมือนเป็นของเล่นให้เขาเพิ่มเข้ามาตอนนี้ก็ผูกขาหมูที่แช่เย็นไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะปล่อยเสือออกมาให้ได้ชื่นชมกับอาหารเจ้าหน้าที่อยู่ด้านบนเจ้าหน้าที่กำลังผูกขาหมูมาแล้วออกมาแล้วว้าวตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของเบงกอลนะจริงๆมันสีขาวเพราะว่ามันมีความผิดปกติทางยีนมีผิดปกติทางยีนแค่นั้นเองจริงๆแล้วมันก็เป็นสีเหมือนกันเสือทั่วไปแล้วนี่เขาต้องลงไปในน้ำป่ะคะใช่ครับเดี๋ยวก็ลงฮะมัมอุ้ย
บอกเวียนหัวเป็นบ้าถ้าเกิดจิตอยู่โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแล้วเขามีการแสดงโชว์อะไรเกี่ยวกับเสือไหมคะเสือมีครับเป็นโชว์มหัศจรรย์แห่งสัตว์ป่าซึ่งไม่มีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องเลยคือสัตว์เป็นดาราเองเล่นเองพอถึงคิวปุ๊บออกมาเลยโดยที่ไม่มีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องเพชรลัฟเวอร์บายเจอไฮมีคำถามมาร่วมสนุกกับคำถามที่ว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อไรตอบคำถามมาได้ที่ Facebook เพชรลัฟเวอร์บายเจอไฮตอบถูกตอบเร็ว10ท่านแรกรับบัตรเข้าชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวไปเลยครับคุณกำลังชมรายการเพชรลัฟเวอร์บายเจอไฮกับโบแล้วก็น้องถุงเงินค่ะ